จะให้เดบิวต์ในราชมังมันก็คือ Stage Octopop อยากกรี๊ดออกมาเลยอยากกรี๊ดดังๆแบบการเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราเลยด้วยแล้วเราขึ้นสเตจที่ราชมังมันเรียกว่าใหญ่มากๆ ราชมังก็เป็นเวทีใหญ่ที่แบบว่าหลายคนก็อยากจะไปออกโทป๊อปเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นเร็วมากนะเนี่ยบอกสองอาทิตย์ไม่เกินไม่เกิน3 อาทิตย์ก็คือตัดสินใจเรียกน้องมาคุยเรียกคุยพร้อมทีมแล้วก็บอกว่าทุกคนเดี๋ยวเราจะมีเฟสติวัลที่ใหญ่มากก็คือออกโทป๊อปที่ราชมังเราจะเอาบิ๊กดีขึ้นด้วยทุกคนก็ตกใจทีมก็ตกใจลึกๆพี่ก็ตกใจแต่พี่รู้สึกว่าก็คือต้องไปมันเป็นโอกาสราชมังอะone in a lifetime อ่ะมันอาจจะเป็นครั้งเดียวของคุณก็ได้นะโอ้ตอนนั้นเริ่มกดดันเพราะเรารู้สึกว่ามันคือการแสดงที่ราชมังเลยอะแล้วแบบเราวงใหม่แบบน้องใหม่มากๆมันเป็น first impression ของทุกคนที่จะได้เห็น BXD เป็นครั้งแรกอะมันจะต้องแบบดีมากๆอะคนที่ได้เห็นเราในงานเลยหรือว่าไม่เห็นเราผ่านออนไลน์อะต้องรู้สึกว่าแบบวงเนี้ยมี potential ที่จะแบบไปต่อได้ดีแน่นอนเงี้ยค่ะมันมีศิลปินหลายคนมากเลยอ่ะแล้วเราได้แบบเป็นส่วนหนึ่งในเวทีนั้นแล้วมันเป็นสเตจแรกที่เราได้แสดงเพลงของตัวเองจริงๆตอนนั้นด้วยที่เวลามันสั้นนะคะเหมือนพวกเราก็ซ้อมกันแบบถี่มากๆพวกเราก็เหมือนได้คุกคีกันมากขึ้นกว่าเดิมด้วยได้คุยกันมากขึ้นว่าแบบเราต้องทำยังไงให้ตรงนี้ออกมาดีหรือว่าโอเคเราควรจะคิดยังไงคิดไปในเวไหนเราควรมองมุมมองเพลงนี้ออกมาเป็นไงคือเหมือนช่วงนั้นคือเราคุยกันเยอะมากๆแล้วรู้สึกช่วงนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่สนุกมากๆเหมือนกันค่ะถ้าตอนออกโทป๊อปอะกังวลเลยแหละแต่ถามว่าอย่างที่บอกคือแบบคือไอความกังวลนั้นน่ะพี่รู้สึกว่าเราเลือกทำสิ่งนี้แล้วอะคุณตัดใจทำออกโทป๊อปในสเกลนั้นคุณตัดสินใจที่จะทำ BXD คุณตัดสินใจที่ทำศิลปินสิ่งที่เราทำทุกอย่างอะมันไม่มีอะไรง่ายสักอย่างมันก็จะมาพร้อมกับความกังวลหมดแหละแต่ไอความกังวลนั้นน่ะสุดท้ายอะไม่อยากจะช่างมันนะขึ้นไปแล้วอะต่อให้วันนั้นน้องเต้นผิดน้องล้มก็ให้รู้ว่ามันผิดให้รู้ว่ามันต้องพัฒนาอะไรถึงเวลาเต้นทองดีๆทั้งนั้น หนูจำวันนั้นที่ซ้อมได้ที่แบบว่าเดินขึ้นไปบนเวทีออกโทป๊อปตอนซ้อมมีมิวร้องไห้อะร้องไห้เพราะตื้นตันดีกว่ามันเหมือนแบบทำไมเหยียบขึ้นมาบนเวทีแล้วมันมีความสุขขนาดนี้พอใส่ไมค์ปุ๊บแบบใช่มันใช่แหละคือ
มันต้องใช่แล้วอะแบบที่ของเราคือเวทีลึกๆนะกลัวมากเพราะว่าน้องอะอยู่ในห้องซ้อมอะวันซ้อมของ BXD อะก่อนโชว์วันหนึ่งอะพี่อยู่ข้างหน้าเขาอยู่ที่สเตจเขาเปิดตัวสเตจหน้าซึ่งการเปิดตัวสเตจหน้าเป็นอะไรที่ยากมากเพราะทั้งระบบเสียงอินเอียร์ทุกอย่างที่มันอยู่ไกลเมนสเตจมากๆนั้นน่ะต่อเป็นศิลปินมืออาชีพอะยังยากเลย หนูจะเล่าถึงวันก่อนหน้านั้นวันซ้อมอะรู้สึกว่ามันเป็นคืนที่หนูค่อนข้างใจเสียประมาณนึงเลยเพราะว่ามันเป็นการซ้อมที่ไม่ได้ราบรื่นเลยเพราะว่ารอบนั้นที่เราซ้อมรันทรูกันแบบจริงๆคืออินเอียร์ที่ใส่มันหลุดแล้วกลายเป็นมันออกมาเต้นไม่พร้อมกันเลยเต้นแบบคนละจังหวะคนละบีทกันเลยแล้วคลิปที่ออกมาเรานั่งดูกันมันแย่มากแล้วอีกวันเราต้องขึ้นแล้วอ่ะมันมี2 ลำโพงแล้วเราก็ไม่คุ้นชินเลย มันทำให้เราได้ยินเสียง2 เสียงซึ่งครั้งแรกที่ไปบล็อกกิ้งเลยเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะตกใจเราเนี่ยไม่มีประสบการณ์เลยแล้วเราก็ไปเจอกับเวทีที่มันขย่มอยู่ตลอดเวลาตรงที่เราเต้นมันจะมีแบบตัวลิฟต์อะค่ะซึ่งวันซ้อมจริงมันก็ผิดคิววันซ้อมใหญ่ก็ผิดคิวแล้วเหมือนด้วยความที่พวกเราแบบใหม่มากๆเราต้องจำบล็อกกิ้งเราต้องจำนู่นนี่นั่นมันเหมือนความกังวลตอนนั้นมันเยอะมากอะค่ะมันเยอะจนที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าแบบมันเยอะขนาดเนี้ยค่ะลองดูไลท์พื้นดูว่าเราอยู่พี่มิวขยับขึ้นได้อีกนิดนึงโอเคตรงเส้นเลยต้องมา 2.5 2.5 จำนะคะหลังจากกระจายคนนอก 2.5 ไปต่อค่ะมันก็เลยเป็นความกังวลว่าเราจะทำได้อย่างที่คิดไว้ไหมเพราะว่าเวลาบล็อกกิ้งหรือว่าเวลาซ้อมบนเวทีจริงเนี่ยมันมีน้อยมากๆค่ะจนกระทั่งเหมือนเราก็ต้องแบบมาคุยกันว่าแบบโอเคเราจะเอาความเครียดพวกนี้มากระทบตรงนี้ไม่ได้นะเราต้องมาปรับ mindset กันใหม่อีกทีนึงอะค่ะตอนนั้นก็เหมือนคุยกับเพื่อนๆหนักพอสมควรเพื่อที่จะให้มันออกมาดีที่สุดอะค่ะพี่ไม่รู้ว่าภาพนั้นมันออกไปไหมแต่วันนั้นนะพี่ยังจำได้ดีว่าเขาเต้นผิดในวันซ้อมเขาเต้นผิดหมดเลยแล้วเขาก็ร้องผิดแล้วเขาก็ร้องไห้คือเอาลงเลยเห็นเลยว่าเห็นความหายนะอยู่ตรงหน้าห่างไปแค่ไม่กี่เมตรอะณวันนั้นน่ะก่อนโชยแค่วันเดียวอะเราคิดว่าแบบถ้าวันจริงเป็นอย่างนี้เรารับได้จริงๆไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้เด็กเอาลงกลับไปนะคะเด็กเต้นไม่แข็งแรงเลยน้องแขนไม่คอนโทรลแล้วก็ไม่มีสติเลยประคบก่อนนะไปโรงพยาบาลไหมไปโรงพยาบาลแบบโดนอะไรอ่ะโดนอะไรมาตรวจสอบเต้นริมสุดอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะก็เดินไปให้กำลังใจน้องแล้วบอกว่า
คือ The Show Must Go On จริงๆพี่เชื่อว่าเราทำได้เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่พี่มองว่าสำหรับเด็กกลุ่มหนึ่งอะที่ผ่านทุกอย่างมาเท่านี้แล้วก้าวที่เขาขึ้นออโตป๊อปได้ในวันนั้นน่ะพี่ถือว่ามันน่าจะเป็นความประทับใจของเขาที่ทำให้เขารู้ว่าเขาไปต่อได้เขาทำได้ถ้าเอาจริงๆคือหนูตอนที่มันขึ้นไปอะค่ะหนูไม่เห็นคนดูเลยเพราะว่าแสงมันสาดแบบปึ้งแต่หนูได้ยินเสียงแบบเสียงดังมากๆตอนนั้นคือใจเต้นแบบใจเต้นรัวมากคือมันแบบตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูกอะค่ะ จำได้ว่าลิฟต์ที่ขึ้นมามันสั่นแล้วนะแต่มันสั่นไม่เท่าขาหนูอะขาหนูมันสั่นจนแบบไม่รับรู้ถึงว่าเวทีจะสั่นกี่ลิตรหนูไม่รู้เลยอะเพราะหนูรู้ว่าขาหนูสั่นมาก ขนลุกมากเพราะว่าเหมือนด้วยความที่ราชมังมันไม่ได้เป็นราบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะมันมีแบบขึ้นไปอีกแล้วแบบเห็นคนแบบเยอะมากแล้วแบบภาพมันแบบชัดมากเห็นคนเห็นหน้าเลยแบบเห็นหน้าทุกคนเห็นว่าทุกคนกรี๊ดเห็นทั้งป้ายไฟเห็นทั้งอะไรเงี้ยมันแบบความรู้สึกมันเดิมๆมันกลับมาแล้วมันแบบนี่แหละที่ของเรานี่แหละแบบวันของเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะความรู้สึกตอนซ้อมกับความรู้สึกตอนจริงเนี่ยมันต่างกันแบบลิบลับเลยเพราะว่าตอนซ้อมคือเราไม่เห็นภาพเลยว่ามันจะมีคนมาดูแต่พอขึ้นเวทีต่างระดับขึ้นไปอ่ะมันเป็นความรู้สึกอยู่ๆก็แวบขึ้นมาว่าแบบฉันนี่แหละศิลปิน ราชมังก็เป็นสเตจที่ใหญ่อยู่แล้วก็เราก็แค่5 คนที่ไปยืนอยู่ตรงนั้นก็ดูตัวเล็กมากแต่ว่าหนูแบบรู้สึกได้เหยียบครั้งแรกมันก็รู้สึกดีค่ะมีพี่ๆเขาเยอะด้วย ค่อนข้างแบบแฮปปี้กับฟีดแบ็กมากๆแล้วก็ไม่มีความรู้สึกแบบเฟลหรือเสียใจเสียดายตรงไหนเลยกับที่แสดงออกไปเพราะหนูรู้สึกแบบเพราะพวกหนูจะชอบแบบนั่งดูตัวเองซ้อมนั่งดูตัวเองแสดงอะไรใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบวิดีโอที่เป็นแบบแฟนแคมบ้างเป็นวิดีโอไกลๆพวกเราบ้างเลยก็มาดูแบบเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดไว้มากเลยอ่ะทุกคน5 คนอ่ะไปยืนอยู่บนเวทีแล้วรวมกันแล้วได้โชว์ออกไปจริงๆในวันที่มีคนทำไมมันแบบมันดูมีพลังทำไมมันส่งมากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างแฮปปี้มากๆแล้วแบบคนมาบอกว่าดีใจกับน้องๆด้วยที่ได้เดบิวต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบทำให้พวกหนูแบบขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่ยังรอค่ะดีมากจริงๆพอลงจากหลังเวทีหนูเจอพี่วูดเจอเพื่อนๆอะไรอย่างนี้เราก็เหมือนเราก็กอดกันแบบกอดคอกันอย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยเราทำได้แล้วอะมันเป็นโมเมนต์ที่หนูคิดว่าหนูก็คงไม่ลืมเลยวันนั้นมีความสุขมากเลยวันนั้นคือเราอยากแบบโชว์อีกเรื่อยๆเหมือนทุกคนรับรู้ส่งได้ถึงกันนะคะว่ามันดีเนาะเมื่อกี้เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันตอนขึ้นมันก็แบบเหมือนแป๊บเดียวแต่ที่จริงแบบว่าตอนที่เราซ้อมหรืออะไรมันนานมากรู้สึกมันแบบแป๊บเดียวแบบปุ๊บแต่มันเป็นอะไรที่แบบเป็นช่วงเวลาเล็กน้อยที่รู้สึกดีค่ะวันนั้นเหรอคะมีคุณพ่อคุณแม่พี่สาวคนโตสุดค่ะแล้วก็เพื่อนๆที่เรียนเต้นด้วยกันมาค่ะเขาแบบพูดว่าแบบโว้ภูมิใจในตัวซันนี่มากเลยแบบเห็นซันนี่อยู่บนนั้นแล้วแบบเหมือนทุกคนพูดว่าแบบหนูดูชายมากตอนที่อยู่บนนั้นอะไรเงี้ยค่ะทุกคนพูดว่าภูมิใจแล้วก็เหมือนดีใจกับหนูอะค่ะเพราะว่าเหมือนเห็นหนูทำตรงนี้มาตั้งนานแล้วด้วยค่ะณโมเมนต์นั้นคือ
ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะเหมือนเราได้ก้าวมาอีกแบบอีกสเต็ปหนึ่งแล้วเป็นสเต็ปหนึ่งที่มันใหญ่มากๆด้วยค่ะ ถามเป้าหมายอะเป้าหมายเราไกลแหละเราอยากให้เขาอะทำเพลงให้คนในโลกนี้ฟังอะนี่คือเป้าหมายฟังดูแบบเพ้อๆอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยพอทำงานถึงจุดเนี้ยเราแค่อยากสร้างพื้นที่ความสุขให้กับศิลปินทีมงานและคนดูคนฟังอันนี้คือเป้าหมายหลักเป้าหมายที่ทำให้เขาค่อยๆเติบโตเขาอาจจะไม่ได้แบบมีแฟนคลับเยอะที่สุดก็ได้นะแต่มันมีคนที่เข้าใจ BXD เข้าใจเพลงเขาเป็นคนที่ชอบตัวตนของพวกเขาเติบโตไปกับพวกเขาซัพพอร์ตซึ่งกันและกันค่อยๆเดินทางไปด้วยกันเป้าหมายเราไกลก็จริงแต่สุดท้ายเป้าหมายระยะใกล้สำคัญเหมือนกันก็คือต้องให้ความสุขกับตัวเองให้ได้ให้ความสุขกับคนดูให้ได้และศิลปินเราต้องมีความสุขด้วยเหมือนหนูก็คอยไล่อ่านนะคะว่าแบบกระแสเราจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนเห็นว่าคนเขาก็รอดูต่อไปว่าแบบเราจะมาในทิศทางไหนต่อหลังจากเนี้ยค่ะ ถ้าสำหรับตัวหนูอ่ะหนูอยากทำไปเรื่อยๆแบบมีความสุขไม่ไปเครียดกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้วง BXD ได้มีเพลงเยอะๆปล่อยให้คนฟังเยอะๆมีผลงานได้อินเทอร์แอคกับแฟนคลับเยอะๆไม่ว่าจะแบบทั้งในไทยหรืออินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็คาดหวังว่าเราจะได้เจอกับแฟนคลับบ่อยๆใช่ค่ะขึ้นคอนเสิร์ตไปเรื่อยๆการได้แสดงให้คนดูได้ดูการได้ทำให้คนดูเนี่ยมีความสุขและเอนจอยไปกับเพลงของเราก็น่าจะมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นได้มีคนแบบว่าเป็นแฟนคลับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็รู้สึกดีหนูก็อยากทำผลงานให้ดีๆมีอัลบั้มดีๆซิงเกิลดีๆต้องเป็น BXD ที่แบบพร้อมจริงหนูมองว่าอยากให้วงเราแบบเป็นที่พูดถึงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของทุกๆคนนะคะอยากให้ทุกคนพูดถึงเราทั้งในด้านสกิลทั้งในด้านผลงานอยากให้คนแบบจำเราได้ว่าเราคือ BXD อะค่ะใครกันดี เอาน้องเล็กก่อนเอมี่ ก็อยากจะบอกน้องว่าเห็นน้องสู้มาตั้งแบบเราเห็นสู้มาตั้งแต่วันแรกเลยคือเข้ามาก็เห็นน้องสู้มากๆเห็นความพยายามของน้องมากๆก็อยากจะบอกว่าน้องแบบเก่งมากๆเลยกับเอมี่หนูอยากขอบคุณน้องมากที่แบบยอมให้หนูเข้าไปในโลกของน้องอ่ะเพราะว่าวันแรกที่เจอกันเหมือนน้องค่อนข้างมีโลกส่วนตัวหนูไม่รู้ว่าหนูจะสามารถเข้าถึงน้องได้ไหมแต่ในวันนี้หนูรู้สึกดีใจมากที่แบบน้องแบบเปิดรับหนูเข้าไปถึงแม้ว่าแบบน้องจะมีมุมที่งอแงบ้างแต่คือแบบพอถึงเวลาน้องต้องจริงจังคือน้องแบบโปรเฟชชั่นอลอ่ะน้องเป็นแบบน้องที่ดีสำหรับวงพวกเรามากๆ ก็ซื่อๆไปด้วยกันใช่เราก็เป็นห่วงพิมมี่เพราะว่าพิมมี่นอนน้อยแล้วก็รู้สึกว่าพิมมี่เป็นคนที่บอบบางมากๆอยากให้พิมมี่กินเยอะๆแล้วก็นอนให้พออันนี้แบบพูดจริงๆเลยขอบคุณพิมมี่ที่แบบเป็นคนคอยคุยแล้วก็แบบให้คำปรึกษาตลอดไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไรมาอะไรเงี้ยแบบพิมมี่แบบจะคุยกับหนูตลอดเลยวันแรกที่เจอพี่มี่เลยพี่มี่เป็นคนที่เฟรนลี่มากๆก็ขอบคุณที่ทำให้พอเราเข้ามาแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของแฟมิลี่นี้ได้ง่ายค่ะขอบคุณพี่พิมมี่ที่เฟรนลี่กับเราจริงๆส่วนชาลีก็คือเป็นสายแบบให้พลังบวกมากอ่ะเป็นคนแบบ energetic มากแบบเขาทำอะไรมันก็ดูสดใสไปหมดแบบเขาซ้อมเขาแบบมันจะกี่ทุ่มจะดึกแค่ไหนเขาก็แบบมีแรงเขาก็ยังแบบซ้อมได้ทั้งที่แบบเต้น Just Dance แบบ5 รอบติดอ่ะชาลีก็ยังแบบไปต่อไปได้อีกอะไรเงี้ยคือแบบขอบคุณจริงๆที่เป็นเหมือนแบบพลังบวกให้กับวงชาลีคนนี้ก็เป็นเซตแรกเลยที่อยู่ด้วยกันมานานก็คือขอบคุณที่แบบสู้มาด้วยกันเราเรียนด้วยกันเรียนมหาลัยด้วยกันมาซ้อมก็มาด้วยกันทุกอย่างเราผ่านเรื่องแย่ๆมาด้วยกันเยอะจริงๆขอบคุณที่แบบอยู่ข้างกันมาเสมอขอบคุณที่
เข้าใจแล้วก็สัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างไปตลอด พี่ชาลีขอบคุณที่เป็นพี่ที่สดใสอย่างนี้เป็น positive energy ของกลุ่มขอบคุณที่ยิ้มตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเหมือนพอเรามีเรื่องเครียดมาแล้วก็มาเจอพี่ชาลีก็มันเหมือนเราลืมความเครียดพวกนั้นไปเลยก็ขอบคุณมากๆที่เป็น energy ดีๆค่ะ ซันนี่เป็นคนที่เรียบร้อยมากแล้วก็น้องเป็นคนที่น่ารักยังไงก็น่ารักอย่างนั้นซึ่งมันก็ขัดกับเวลาเพอร์ฟอร์มเพราะว่าเวลาเพอร์ฟอร์มเนี่ยเห็นซันนี่คือสุดยอดมากจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ซันนี่เนี่ยมั่นใจในตัวเอง ซันนี่เป็นเหมือนเดิมคือเป็นคนที่รับฟังมากๆจริงๆอ่ะเป็นเหมือนที่พักพิงของทุกคนในวง ซันนี่คือนักแกะท่ามือฉมังสุดยอดของวงเราซันนี่จะเป็นคนที่แบบละเอียดมากเขาจะแบบนั่งดูวิดีโอแล้วก็แบบพี่มิวแบบนี้นะพี่คนนี้นะเอมมี่อย่างนี้นะก็คือน้องจะคอยแบบเก็บลายให้พวกหนูแบบจนเป๊ะจนแบบจากที่มันไม่เหมือนกันเลยจนมันดีขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ซ้อมก็คือขอบคุณน้องจริงๆที่อดทนกับพวกหนูแล้วก็ ยอมแบบว่าคอยแบบให้คำแนะนำกับพวกหนูตลอดเวลาก็ขอบคุณพี่วิทย์ที่เป็นพี่ใหญ่ของวงนะคะขอบคุณที่แบบคอยลีดพวกเราตลอดคือเจอวันแรกก็คือพี่เท่มากๆสวกมากชอบมากก็เป็นดูว่าแรปเปอร์กันอย่างนี้ไปยาวๆเลยนะ มิวเขามีความแบบเป็นผู้นำสูงมากมีความกล้ามีความมั่นใจซึ่งมันก็เหมือนส่งพลังงานความแบบเฮ้ยเรากล้าเราสู้อะไรเงี้ยมาให้หนูได้ค่อนข้างเยอะมิวตอนนี้คุยกันได้ทุกเรื่องมากๆปรึกษากันได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรรู้สึกว่าเป็นคนที่ตรงแล้วก็จริงใจมากๆขอบคุณที่คอยซัพพอร์ตในทุกเรื่องรับฟังในทุกเรื่องขอบคุณที่มาเป็นคู่หูในทุกๆเรื่องจริงๆคือมันเป็นความแบบ5คนที่ต่างกันมากๆแค่สไตล์เพลงพวกหนู5คนที่ฟังยังแบบไม่เหมือนกันเลยอะแต่พอมันมารวมกันแล้วมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ครบรูปพอดีอะหนูก็เลยแบบมันต้อง5คนนี้นี่แหละมันต้องเป็น5คนนี้ที่จะเป็น BXD จริงๆเราพูดกันน้อยแต่พี่ว่ามันเข้าใจกันนะก็อยากบอกเบกดีแหละว่าพี่บอกตลอดเนาะว่าเหมือนแบบให้ค่อยๆโตให้ keep doing เหมือนทำต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปไม่มีอะไรที่เก่งที่สุดดีที่สุดในวงการนี้คือเราสามารถพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆอยากเห็นทุกคนค่อยๆเติบโตแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันแล้วก็อยากฝากแฟนๆของพวกเขาทุกคนหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาที่วันนี้คุณได้รู้จัก BXD อะไรเงี้ยอยากให้ทุกคนแบบเปิดใจแล้วลองสัมผัสทั้ง5คนดูว่าเพลงเขาเป็นยังไงคาแรคเตอร์เขาเป็นยังไงบุเชื่อว่าเหมือนแบบ BXD มันจะให้ความสุขหรือ energy กับทุกคนได้
เป็นเดโมสดๆร้อนๆพร้อมฟังไหมคะ พร้อมค่ะ